ราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลกเลยครับเบาหวานเป็นโรคหนึ่งในเพชฌฆาตเงียบที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปมากที่สุดและหนึ่งในนั้นก็คือการกินเกินปริมาณที่จำเป็น บางครั้งชีวิตก็จะส่งโจทย์ยากๆมาให้ถูกต้องไหมครับบางครั้งคุณอยากมีอิสรภาพในชีวิตแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างวินัยตัวเองขึ้นมาอย่างไรถึงแม้มันจะมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากและถ้าคุณควบคุมสิ่งนี้ได้คุณจะควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ได้เลยสิ่งนั้นครับคือตัวท่านเองเพียงแค่ว่าคุณไม่ยอมแพ้และวินัยชีวิตจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้สัมมนานี้ครับจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม 2568 บัตรซิลเวอร์คุณจะได้เรียนออนไลน์2วันในวันที่13และ14สิงหาคมราคาพิเศษครับ 1,990 บาทจากปกติ 2,590 บาทและบัตรโกครับหากคุณอยากจะมาเจอสัมมนาสดแบบออนไซต์ลงมือทำจริงๆเจอเวิร์กช็อปจริงๆเจอคอมมูนิตี้จริงๆเราจะมาได้เจอกันตัวเป็นๆด้วยราคาพิเศษครับ 5,290 บาทจากปกติครับ 5,990 บาทราคานี้พิเศษถึงวันที่30มิถุนายน 2568 เท่านั้นนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Line @thelibrary หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วครับหากคุณควบคุมชีวิตของตัวเองได้คุณก็ควบคุมผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตได้เช่นกันและเวลามาเจอกันครับเราจะมาค้นหาเครื่องมือนี้ไปด้วยกันเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับเมื่อมนุษย์อยู่กับความสุขสบายมากจนเกินไปจนทำให้ร่างกายอ่อนแอนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับยุคสมัยที่เราอยู่กับคอมฟอร์ตใช่ไหมครับจนตอนนี้เราเจอสภาวะคอมฟอร์ตคริสิสในพาร์ทนี้เราจะพูดในส่วนที่2ของเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรความสบายจะบั่นทอนร่างกายและจิตใจของเราและจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรารู้วิธีเผชิญหน้ากับความยากลำบากที่เหมาะสมเราจะเติบโตไปในทิศทางไหนเราจะมาเรียนรู้ในเอพิโซดนี้กันครับสำหรับคุณไมเคิลอีสเตอร์ครับได้อธิบายไว้ว่าหากคุณมี4องค์ประกอบนี้คุณจะไม่กลายเป็นเหยื่อของ Comfort Crisis ครับองค์ประกอบตัวที่1การเคลื่อนไหวที่มากพอองค์ประกอบตัวที่2โภชนาการที่ดีและปริมาณที่เหมาะสมองค์ประกอบที่3ความเบื่อหน่ายที่นานมากพอและองค์ประกอบที่4ครับการเผชิญหน้ากับความตายอย่างสงบทั้ง4องค์ประกอบนี้ครับหากเราเผชิญหน้ากับมันได้เราจะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นเผชิญหน้ากับความยากลำบากได้มากขึ้นและมีโอกาสซึมเศร้าน้อยลงมากๆครับหากเราอยู่กับ4อย่างนี้ได้ในพาร์ทนี้เราจะพูดถึงเรื่องของโภชนาการและความเบื่อหน่ายครับทั้ง2อย่างนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังพอฟังจบแล้วลองนำไปทำดูนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีการให้เรามาเริ่มพาร์ทแรกของเอพิโซดนี้ครับ on starving ว่าด้วยความหิวโหยผมขออนุญาตอ่านส่วนนี้ให้ฟังนะครับลองคิดภาพว่าคุณกำลังเดินอยู่ในป่าซึ่งคุณกำลังอยู่ในบริบทที่จะต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางสภาพแวดล้อมหากท่านใดเคยไปเดินป่านะครับจะเข้าใจกันดีว่ามันไม่ง่ายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไม่มีอาหารก็คือไปแบบดิบๆสภาพแวดล้อมท่ามกลางธรรมชาติเหล่านั้นไม่ง่ายครับคุณต้องหาอาหารท่ามกลางธรรมชาติและระวังภัยอันตรายรอบตัวอีกทั้งการหาอาหารก็เป็นไปได้อย่างยากลำบากเนื่องจากวิวัฒนาการของสัตว์ยกตัวอย่างนะครับอย่างหนังสือเล่มนี้คุณไมเคิลอีสเตอร์มีโอกาสได้ไปล่ากวางคาริบูกวางคาริบูครับจะมีหนึ่งในคุณสมบัติพิเศษก็คือมันสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวตรวจจับกลิ่นได้เร็วมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีผู้ล่ากำลังหมายปองมันและเมื่อกวางคาริบูรู้ตัวครับมันจะเพ่นไปเร็วมากวิ่งเร็วมากครับกวางคาริบูและสัตว์เหล่านี้ครับมันจำเป็นต้องวิวัฒนาการอย่างสม่ำเสมอในการเอาชีวิตรอดยิ่งคุณล่าเก่งผู้ถูกล่าก็จะยิ่งปรับตัวเก่งอีกทั้งพืชพันธุ์ก็จะมีการปรับตัวเพื่อป้องกันการถูกรุกรานนี่คือสิ่งที่มนุษย์ยุคแรกเริ่มต้องเจอครับความยากในการหาอาหารความยากในการดำรงชีวิตภัยอันตรายรอบตัวคำถามที่มันน่าสำคัญครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดว่าสมมติคุณจะต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์นั้นอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจของเราท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ทรหดเหล่านั้น
ตรงนี้น่าสนใจมากครับเรามาเริ่มที่ตรงนี้ครับว่าหากเมื่อก่อนการหาอาหารได้ยากทำให้เรามีวิวัฒนาการมีความแข็งแกร่งแล้วตอนนี้ในยุคสมัยที่ผมจะใช้คำว่าหาอาหารก็ยังไงอยู่เราสามารถเข้าถึงอาหารได้ง่ายมากขึ้นความแตกต่างของ2บริบทนี้คืออะไรผมอยากให้ทุกท่านลองฟังบทเรียนต่อไปนี้ดีๆนะครับมันสำคัญมากเพราะเราทุกคนกำลังเจอสิ่งนี้กันอยู่ปัญหาที่ใหญ่ด้านโภชนาการคือคนจำนวนมากแทบไม่เคยปล่อยให้ตัวเองหิวครับอันนี้คือแฟกต์นะครับปัญหาก็คือคนจำนวนมากแทบไม่ปล่อยให้ตัวเองหิวเลย ตามสถิติครับคนกว่า 70% ในประเทศสหรัฐอเมริกามีปัญหาน้ำหนักเกินและตัวเลขนี้จะพุ่งขึ้นเป็น 86.2% ในปี 2030หนึ่งในผลลัพธ์นั้นก็คือโรคเบาหวานโรคอ้วนซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถทำให้คนอายุสั้นลงเฉลี่ย 5 ปีถึง 20 ปีครับนี่คือผลการวิจัยในวารสารของสมาคมการแพทย์สหรัฐหรือจามานั่นเองหรือถ้าคุณผู้ฟังเคยดูการ์ตูนเรื่องวอลอียังจำภาพตัวการ์ตูนที่เป็นเหมือนหุ่นกระป๋องได้ไหมครับกับตัวการ์ตูนที่เปรียบเทียบเป็นสุภาพสตรีเป็นตัวขาวๆและในฉากนั้นก็จะมีหลายครั้งเลยที่พูดถึงคนในยุคนั้นที่สุขสบายมากๆท่ามกลางโลกที่อีกฟากหนึ่งมันเละไปแล้วแต่คนที่อยู่ในฝั่งสุขสบายครับจะค่อนข้างน้ำหนักตัวเยอะเคลื่อนไหวน้อยนั่งอยู่บนโซฟาที่เคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติมีทีวีมีสิ่งอำนวยความสะดวกนับไม่ถ้วนอยู่ในโซฟานั้นโดยที่มนุษย์แทบไม่ต้องขยับเลยและตอนนี้เราอาจกำลังอยู่ในโลกนั้นอยู่ก็ได้ครับจริงหรือเปล่าทีนี้หนึ่งในสิ่งที่มันน่าสนใจมากเลยก็คือเรื่องอาหารเนี่ยแหละครับคือตัวแปรสำคัญที่จะบั่นทอนคุณภาพชีวิตมนุษย์ผมอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าการกินอาหารมากเกินไปจะทำลายเราไปเสียทีเดียวแต่ครับการกินอาหารมากเกินไปโดยที่ไม่รู้ลิมิตของตัวเองรวมถึงการเข้าถึงสารอาหารที่แคลอรี่สูงแต่ไร้ซึ่งคุณประโยชน์สองสิ่งเหล่านี้ครับจะบั่นทอนคุณภาพชีวิตของมนุษย์และเรากำลังเข้าถึงสิ่งนี้กันอยู่ผมจะมีคำถามหนึ่งครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพถึงอาหารที่มันทำลายสุขภาพเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องปริมาณนะครับเรามาพูดถึงบริบทคุณภาพกันก่อนหากผมถามว่าคุณผู้ฟังคิดว่าอาหารประเภทไหนที่มักจะทำลายสุขภาพของเราครับช่วยตอบผมหน่อยครับคอมเมนต์ได้นะครับหากให้ผมทายอาหารขยะอะไรนะครับอาหารแปรรูปเหรอครับสิ่งที่น่าสนใจมากหนังสือเล่มนี้ได้บอกครับอาหารแปรรูปทำลายสุขภาพเราจริงๆหรือไม่หรือมันมีอะไรมากกว่านั้นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญครับผู้เขียนท่านนี้คุณไมเคิลมีโอกาสได้ไปเจอผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งและเขาเปิดประเด็นมาน่าสนใจมากหากเราพูดถึงแนวทางการดูแลโภชนาการหนึ่งในสิ่งที่มักจะถูกต่อต้านคืออาหารแปรรูปคำถามคืออาหารแปรรูปมันไม่ดีจริงๆหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นเรามาย้อนกลับไปในยุคสมัยที่เราเพิ่งทำการเกษตรแล้วไม่รู้วิธีถนอมรักษาอาหารเราจะต้องมาเริ่มถามคำถามนี้ครับอาหารที่เป็นแปรรูปคุณผู้ฟังลองนึกถึงอะไรก็ได้ครับไส้กรอกแฮมหมูยออะไรก็ได้ที่ต้องแปรรูปจริงๆมีเยอะมากนะครับทำไมเราต้องแปรรูปอาหารทุกท่านคิดว่าทำไมเราต้องแปรรูปอาหารครับจะมีอยู่3เหตุผลหลักๆครับที่ว่าทำไมเราต้องแปรรูปเหตุผลที่1ครับเก็บรักษาอาหารให้ปลอดภัยเพราะท่านเนื้อสัตว์มาดิบๆเลยต่อให้จะอยู่ในอากาศที่เย็นก็สามารถเน่าเสียได้ถูกแมลงมาตอมได้ประการที่2ก็คือเพื่อขนส่งไปยังพื้นที่ที่ปลูกเลี้ยงอาหารเองไม่ได้ครับเพราะอาหารแปรรูปย่อมสามารถเก็บรักษาได้นานกว่าและประการที่3ครับคือรักษาผิวสัมผัสรสชาติวิตามินและแร่ธาตุให้อาหารยังคงอยู่ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจครับรักษาผิวสัมผัสรักษารสชาติรวมถึงรักษาวิตามินและแร่ธาตุให้ยังคงอยู่นั่นหมายความว่าการแปรรูปอาหารไม่ได้ทำให้อาหารไม่ดีต่อสุขภาพแบบ100%คำถามคือหากเราคิดว่าอาหารแปรรูปไม่ดีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหากมนุษย์ไม่เรียนรู้ที่จะแปรรูปอาหาร
ด้วยเหตุผลทั้ง3ประการก่อนหน้าความจริงเป็นแบบนี้ครับอาหารแปรรูปไม่ได้อันตรายแบบที่เราคิดแต่สิ่งที่มันอันตรายคือเราเอาคำว่าอาหารแปรรูปกับอาหารขยะมาเป็นสิ่งเดียวกันอันนี้คือประเด็นสำคัญครับอาหารแปรรูปเป็นรากฐานอารยธรรมของมนุษย์การล่าสัตว์การเก็บของป่าและการทำการเกษตรมันไปได้ไกลเพียงแค่จุดหนึ่งแต่เพราะเรื่องการเก็บรักษาเนี่ยแหละครับจึงทำให้วิวัฒนาการทางอุตสาหกรรมอาหารไปได้ไกลแบบก้าวกระโดดดังนั้นสิ่งที่เราควรมองมุมใหม่ก็คืออาหารแปรรูปกับอาหารขยะไม่เหมือนกันครับเหตุผลที่เรามองว่าอาหารแปรรูปไม่ดีเพราะอาหารขยะแทบทุกประเภทครับแปรรูปมาก่อนแต่ไม่ใช่ว่าอาหารแปรรูปไม่ดีครับตรงนี้นี่เองครับคือแฟกต์ที่เราควรมองใหม่เขาจึงบอกว่าบางอาหารแปรรูปไม่ดีต่อสุขภาพจริงๆแต่ไม่ใช่เพราะว่ามันมีพิษภัยยกตัวอย่างเช่นน้ำตาลครับน้ำตาลทั่วๆไปมาจากไหนครับมาจากอ้อยใช่ไหมครับจริงๆแล้วน้ำตาลมันไม่ได้มีพิษภัยถ้าเรากินในปริมาณที่เหมาะสมแต่เพราะน้ำตาลมันให้แคลอรี่สูงมันไม่ค่อยอิ่มท้องและเมื่อเรากินอะไรไปแล้วเราไม่อิ่มท้องเราจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นที่ว่าเราจะกินมากกว่าเดิมและเมื่อเรากินมากกว่าเดิมน้ำหนักเราก็จะขึ้นและภาวะเบาหวานก็จะเกิดขึ้นและนี่คือปัจจัยเสี่ยงเมื่อเราบริโภคในปริมาณที่มากจนเกินไปนั่นเองคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับมันมีการเชื่อมต่อกันเป็นลูกโซ่เป็นทอดๆและบางความเชื่อเราไม่สามารถเหมารวมได้ซะเสียทีเดียวเขาจึงแนะนำว่าหากเราต้องการแก้ปัญหาในเรื่องนี้เราจะต้องรู้หรือประมาณการสิ่งเหล่านี้ได้ครับอันนี้คือวิธีการแล้วนะครับสิ่งที่คุณจะต้องรู้ครับอย่างแรกคือคุณกินอะไรและคุณกินมากแค่ไหนใน1 วันการที่คุณจะรู้สิ่งนี้ได้ก็คือคุณจำเป็นต้องชั่งน้ำหนักทุกอย่างที่กินแล้วก็จดครับผมขออนุญาตเอาสิ่งที่ผมทำมาแล้วกันนะครับเผื่อว่าทุกท่านจะลองนำไปใช้ดูเวลาผมจะกินอะไรก็ตามในช่วงแรกผมจะชั่งผมจะตวงมันอาจจะดูสตริกหรือมันอาจจะดูใช้เวลานิดหน่อยแต่เชื่อเถอะครับการชั่งการตวงอาหารการวัดปริมาณอาหารจะทำให้ระยะเวลาการอาจจะไดเอทหรือการควบคุมอาหารการรักษารูปร่างของคุณประหยัดเวลามากขึ้นไปอีกเท่าตัวซึ่งเทียบกันแล้วมันคุ้มค่ากว่ามากๆครับในการที่คุณจะเริ่มชั่งตวงปริมาณอาหารที่คุณกินตั้งแต่วันนี้ครับอย่างที่2กิจวัตรประจำวันของคุณสมมุติว่าเราทำงานแล้วเรานั่งอยู่กับโต๊ะนานมากวันหนึ่ง6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงโอกาสในการที่เราจะเจอปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญที่มันน้อยลงมันก็จะสูงมากขึ้นเพราะเราเคลื่อนไหวน้อยแต่ถ้าหากใน1 วันคุณแอคทีฟเยอะคุณเคลื่อนไหวเยอะโอกาสที่คุณจะเจอปัญหาเรื่องโภชนาการก็จะมีแนวโน้มน้อยลงเพราะคุณเคลื่อนไหวเยอะนั่นเองทีนี้อย่างต่อไปครับระดับความเครียดและการบริหารพลังงานทางจิตใจระดับความเครียดจะมีผลอยู่2 บริบทครับบริบทแรกเมื่อเราเครียดสมองจะโหยหาน้ำตาลหรืออาหารที่กินแล้วให้แคลอรี่สูงอย่างที่2เมื่อเราเครียดเกินจุดที่มันสมดุลเราจะเริ่มเจอปัญหาเรื่องเมตาบอลิกครับหรือระบบการเผาผลาญอย่างแรกคือคุณจะนอนหลับได้ยากขึ้นแล้วการนอนหลับได้ยากขึ้นจะทำให้ระบบเผาผลาญแย่ลงมันมีการเชื่อมต่อเยอะมากต่อไปครับน้ำหนักตัวในแต่ละวันสวิงขึ้นสวิงลงมากน้อยแค่ไหนอันนี้ผมขอไม่ลงลึกแล้วกันนะครับกับตัวสุดท้ายการออกกำลังกายและจำนวนก้าวที่เดินการออกกำลังกายครับหากทุกท่านยังจำหนังสือ Outlive ได้การออกกำลังกายคือยาดูแลสุขภาพที่ฤทธิ์แรงที่สุดในโลกและไม่มียาปฏิชีวนะตัวไหนสู้การออกกำลังกายได้เลยหากคุณต้องการที่จะบำรุงรักษาหรือแม้แต่ป้องกันการออกกำลังกายจะเป็นทางเลือกแรกๆที่เราควรเลือกครับดังนั้นผมเลยอยากจะให้ดูสิ่งต่อไปนี้ครับว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้มนุษย์เจออุปสรรคทางด้านโภชนาการก็คือเราประเมินปริมาณอาหารที่กินไม่ตรงกับปริมาณที่เรากินจริงๆครับยกตัวอย่างครับถ้าผมมีโอกาสได้ถามคนส่วนใหญ่นะครับว่าวันหนึ่งคุณกินเท่าไหร่เขาก็อาจจะบอกว่าก็กินเท่านี้เท่านี้แต่ถ้าหากเขาได้มีโอกาสลองชั่งลองตวงลองวัดสิ่งที่ตัวเองกินจริงๆ8 ใน 10จะเจอว่าการประเมินของตัวเอง
กับสิ่งที่เขากินเข้าไปจริงๆมันห่างกันมากแล้วแก็บความแตกต่างของการประเมินกับความจริงเนี่ยแหละครับยิ่งมันห่างมากเท่าไหร่โอกาสที่เราจะเจออุปสรรคในการดูแลโภชนาการตัวเองมันจะสูงมากขึ้นเท่านั้นครับดังนั้นจึงเป็นเหตุผลสำคัญครับว่าทำไมเราจะต้องหาค่าประมาณที่สำคัญในการดูแลเรื่องโภชนาการของตัวเองเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลกเลยครับเบาหวานเป็นโรคหนึ่งในเพชฌฆาตเงียบที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปมากที่สุดและหนึ่งในนั้นก็คือการกินเกินปริมาณที่จำเป็นดังนั้นเรามาดู4อย่างนี้ครับอย่างแรกคือคุณจะต้องแยกให้ออกระหว่างการหิวจริงกับการหิวแบบให้รางวัลตัวเองการหิวมี2แบบครับหิวแบบจริงๆเลยก็คือคุณหิวมากถ้าคุณไม่กินอะไรตอนนี้ระดับน้ำตาลในเลือดคุณจะตกจนเกินจุดสมดุลและคุณจะไม่มีแรงทำอะไรต่อคุณจะรู้สึกหงุดหงิดอันนี้คือคุณหิวจริงๆครับแต่การหิวที่มันก่อให้เกิดปัญหาทางด้านโภชนาการก็คือการหิวแบบรางวัลครับคุณเครียดคุณหยิบของทานเล่นมากินคุณกินข้าวเสร็จคุณอิ่มแล้วแต่คุณรู้สึกชินกับการที่คุณจะได้กินชานมไข่มุกหลังจากกินอาหารและตอนเด็กๆเราก็มักจะมีโอกาสได้กินของหวานหลังจากที่เรากินข้าวพอโตขึ้นมามันก็จะกลายเป็นนิสัยที่ว่าเมื่อกินมื้อใหญ่เสร็จแล้วก็ต้องจบด้วยของหวานซึ่งถ้าผมขออนุญาตอนุมานนะครับส่วนใหญ่ของหวานที่เรากินหลังจากกินข้าวเราไม่ได้หิวจริงๆครับเราแค่รู้สึกหิวแบบรางวัลไม่งั้นเหมือนมื้อมันไม่จบแต่จริงๆมันควรจะจบตั้งนานแล้วหากคุณผู้ฟังแยกความหิวทั้ง2อย่างนี้ได้ชีวิตการคุมโภชนาการมันจะง่ายขึ้น10 เท่าครับทีนี้ตัวที่2ซึ่งผมมักจะแนะนำเสมอนะครับในการเริ่มต้นควบคุมอาหารสิ่งนี้สำคัญมากนะครับก็คือการจดสิ่งที่เรากินครับถ้าเป็นการจดเรื่องโภชนาการผมแนะนำแอปพลิเคชันในโทรศัพท์แล้วกันนะครับซึ่งผมก็ใช้อยู่อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับแอป MyFitnessPal ผมใช้มา 7-8 ปีแล้วซึ่งถ้าคุณผู้ฟังลองเริ่มใช้คุณจะเห็นเลยว่าหากเราไม่มีการจดบันทึกเราจะประเมินสิ่งที่เรากินต่างจากสิ่งที่เรากินไปเยอะมากหากคุณเป็นคนกินเท่าไหร่แล้วก็ไม่อ้วนบางทีครับหากเรามาลองจดดูจริงๆคุณจะเริ่มเห็นว่าตัวเองกินไม่ถึงค่าที่ตัวเองควรจะกินด้วยซ้ำอย่างที่2ก็คือทำไมคุณกินอะไรคุณรู้สึกว่ากินน้อยแล้วทำไมมันอ้วนง่ายเหลือเกินหากลองจดครับคุณจะรู้ถึงเหตุผลที่แท้จริงครับว่าทำไมน้ำหนักตัวถึงขึ้นทั้งที่คุณคิดว่าตัวเองกินน้อยจดครับมันอาจจะเจ็บปวดครับเมื่อเราจะต้องมาเผชิญหน้ากับความจริงแต่ความจริงจะทำให้เราก้าวหน้าไปได้มากกว่าเดิมครับถ้าเราเรียนรู้ที่จะยอมรับมันนั่นเองทีนี้ตัวที่3ครับค้นหาปริมาณที่เหมาะสมโดยต้องประเมินเป็นตัวเลขได้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับผมจะมีตัวเลขอยู่2ชุดที่ถ้าคุณผู้ฟังรู้มันจะดีกับคุณมากๆครับตัวเลขตัวแรกคือ BMR ครับ Basal Metabolic Rate คุณจะต้องกินเท่าไหร่ในการดำรงชีวิตอยู่หรือคุณจะต้องได้รับสารอาหารในปริมาณเท่าไหร่เพื่อที่คุณจะอยู่รอดโดยไม่ตายสำหรับคุณผู้ชายนะครับถ้าผมทายก็จะอยู่ในช่วง 1,800 ถึง 2,000 ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็จะอยู่ในช่วง 1,500 BMR คนไทยจะอยู่ในประมาณนี้ครับกับอีกค่าหนึ่งก็คือค่า TDEE มันก็คือค่า BMR บวกกิจวัตรที่คุณทำที่มันใช้พลังงานหากคุณออกกำลังกายบ่อยตัวบวกเพิ่มจาก BMR มันก็จะเยอะแต่หากวันหนึ่งคุณขยับน้อยมากตัวบวกเพิ่มมันก็จะน้อยดังนั้นหากคุณอยากกินเยอะคุณชอบกินเพิ่มความแอคทีฟในกิจวัตรออกกำลังกายให้เยอะขึ้นแล้ว TDE จะยิ่งสูงทีนี้มันจะมีปัญหาหนึ่งครับรู้ค่า TDEE ของตัวเองแล้วกินก็น้อยกว่า TDEE แต่ทำไมถึงยังไม่สามารถควบคุมรูปร่างตัวเองได้อันนี้จะเริ่มลึกแล้วครับอันนี้คือผมเคยเจอนะครับอันนั้นคือปัญหาเรื่องของMetabolic Syndrome ภาวะการเผาผลาญที่ถดถอยลงสิ่งนี้จริงๆแก้ได้ครับซึ่งมันจะอยู่ในข้อที่4วิธีแก้ในข้อที่4ครับผมกับโค้ชเลแล้วกันครับมีโอกาสได้สัมภาษณ์ในไลฟ์กริดเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยสามารถดูได้ในคลิปสัมภาษณ์นะครับอันนี้คือเรื่องของพาร์ทที่1ครับแยกให้ออกระหว่างความหิวจริงกับหิวแบบรางวัลอย่างที่2จดสิ่งที่คุณกินอย่างที่3ค้นหา BMR และ TDEE ของคุณให้ได้คุณหาได้ใน Google ครับและอย่างที่4ก็คือฟังคลิปไลฟ์กริดที่เราพูดถึงเรื่องของสุขภาพในด้านนี้โดยเฉพาะครับเพียงเท่านี้ครับ
คุณก็จะไม่ติดกับดักเรื่องของโภชนาการที่มากเกินไปและถ้าคุณผู้ฟังทำตามสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้าคุณจะเป็นคนที่สุขภาพดีเกินค่าเฉลี่ยครับอย่าลืมนะครับ70%ในช่วงเวลาที่ผมพูดอยู่เจอปัญหาเรื่องของโภชนาการที่มากเกินพอดีเราอาจจะเจอสภาวะหิวจนตายมากกว่าอดตายครับในทุกวันนี้ถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับบางครั้งชีวิตก็จะส่งโจทย์ยากๆมาให้ถูกต้องไหมครับบางครั้งคุณอยากมีอิสรภาพในชีวิตแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างวินัยตัวเองขึ้นมาอย่างไรถึงแม้มันจะมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากและถ้าคุณควบคุมสิ่งนี้ได้คุณจะควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ได้เลยสิ่งนั้นครับคือตัวท่านเองเพียงแค่ว่าคุณไม่ยอมแพ้และวินัยชีวิตจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้สัมมนานี้ครับจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม 2568 บัตรซิลเวอร์คุณจะได้เรียนออนไลน์2 วันในวันที่ 13 และ 14 สิงหาคมราคาพิเศษครับ 1,990 บาทจากปกติ 2,590 บาทและบัตรโกครับหากคุณอยากจะมาเจอสัมมนาสดแบบออนไซต์ลงมือทำจริงๆเจอเวิร์กช็อปจริงๆเจอคอมมูนิตี้จริงๆเราจะมาได้เจอกันตัวเป็นๆด้วยราคาพิเศษครับ 5,290 บาทจากปกติครับ 5,990 บาทราคานี้พิเศษถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2568 เท่านั้นนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Line @thelibrary หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วครับหากคุณควบคุมชีวิตของตัวเองได้คุณก็ควบคุมผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตได้เช่นกันและเวลาเรามาเจอกันครับเราจะมาค้นหาเครื่องมือนี้ไปด้วยกันเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ